นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกการหาการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องละปุยนะครับผม EP ที่2แล้วนะครับผมEP ที่แล้วเนาะเราหูว่ามันดีชอบมันดูแบบว่าเซอร์ไพรส์นะครับผมกับธีมที่เขาเอามาเล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยกันว่า EP ที่2เนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปในเมื่อเขาเจอกันแล้วตอนที่มันจบ EP เนาะว่าสวัสดีนะครับคุณชื่ออะไรครับชื่อพัดนะครับแล้วอีกคนนึงชื่ออะไรแสงใต้เขายังไม่บอกชื่อเรานะเขายังไม่บอกชื่อเนาะเขาบอกชื่อตอนที่กินกาแฟด้วยกันแต่เขายังไม่ได้บอกชื่อตอนที่อยู่ใน In the Rain นะครับผมตอนที่แบบว่าอยู่ในช่วงเวลาอะไรนะฝนทิพย์เรียกว่าฝนทิพย์แล้วกันเดี๋ยวรอดูกันต่อแล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทาง Attraction นะครับผมแล้วก็ทาง iQIYI ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่2ละปุยครับผมไปเลยขอตัดความเดิมไปเลยแล้วกันนะฮะผมว่าทุกคนดูกันหมดแล้วแหละพี่ว่าพี่ครับพี่ชื่ออะไรเหรอครับพัดครับพี่ชื่อพัดไปเอาชื่อเขาในนามบัตรมาใส่ในนิยายตัวเองด้วยนะแรงน้องเดี๋ยวแป๊บนะพี่พัดชื่อตรงกันแต่ที่เขียนในนามบัตรน้องยังอยู่หรือเปล่าครับเมื่อคืนนี้ฝนหยุดตกไปก่อนที่พี่จะพูดจบใช่ไหมใช่ครับก็พี่ว่าพี่จะฝืนโชคชะตาตัวเองแล้วนะยังไงนะครับพี่ว่าพี่เจอคนที่พี่ชอบแล้วพี่รู้นะน้องอาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากแค่พี่ชวนน้องคุยมา2 ปีก็น่ารำคาญพอแล้วยังไงก็ขอบคุณนะที่รับฟัง
ฉันว่าแล้วมันต้องมีแบบนี้แหละมันถึงแบบทำให้เรื่องมีไดนามิกแต่คนที่พี่ชอบคือใครคือแสงใต้หรือเปล่า หิวไหมเจ้าดื้อนี่ตายซื้อขนมมาฝากด้วยนะ แต่ก็เหมือนคู่ที่อยู่ในร้านกาแฟเนาะที่เจอกันตอนแรกว่าที่แบบพนักงานสงสัยว่าทำไมถึงแบบเขาไม่ได้เป็นคู่กับคนที่เป็นโซลเมทของเขาหรอเขามาคู่กับคนที่ไม่ได้ยินเสียง พี่ว่า พี่เจอคนที่พี่ชอบแล้ว แสดงว่าก็มีคนที่หลายคู่ที่แบบว่าเขาฝืนโชคชะตาตัวเอง แบบนี้สินะ ที่เขาเรียกว่าอกหักอ่ะหึพ่อไม่ไปได้ไหมตั้งจะอยู่ยังไงอะไม่เอาไม่ไปนะ เมื่อไหร่ที่ลูกคิดถึงพ่อเนี่ยก็ไปหาพ่อได้นะ แล้วเราไปกินข้าวกันไปเที่ยวกัน อยู่ทุกวันนี้ทำไมอะ กันมึงอย่าทำแบบนี้เว้ยพ่อเขาลำบากใจ แม่ก็ต้องทำตัวให้เข้มแข็งเนาะ เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วอะแม่คิดจะไม่พูดอะไรเลยใช่ไหม ถึงแม่พูดอะไรไปตอนเนี้ย แกก็คงไม่เข้าใจ แล้วไอ้การที่แม่ไม่พูดอะไรแบบนี้เนี่ยมันช่วยให้ใต้เข้าใจอะไรบ้างไหม ดีแล้ว การที่แกไม่รู้อะไรเลย มันดีที่สุดแล้ว กันไม่เอากัน พ่อ น้องชายรู้ มึงเรียกกูมาตอนดึกมีอะไรเปล่า เป็นห่วงนะเว้ย กูเจอโซลเมตแล้ว แล้วแต่เขามีแฟนแล้ว อีกฝั่งเขาบอกเขาจะฝืนโชคชะตา เขาบอกว่าเขาเจอคนที่เขาชอบแล้วอะกูเจอเขาที่นี่แหละ กูจำเสียงเขาได้ แล้วกูก็แอบเห็นชื่อเขาด้วยนะ พอฝนตก กูเลยลองทักเขาเว้ย แล้วพอถามดู กูเลยรู้ว่าเขาคือโซลเมต แล้วกูก็คิดว่าเขาไม่รู้ว่ากูเป็นโซลเมตเว้ย เพราะเพิ่งเคยเจอแค่ครั้งเดียวเองอะแล้วเขาก็น่ารักมากมึง
ลากกูออกมากลางดึก ในวันที่ฝนตก มึงรู้ไหม กว่ากูจะมาถึงที่เนี่ย กูต้องนั่งรถเมล์ต่อรถไฟฟ้า แล้วนั่งวินตากฝนมา กูเปียก กูเหนื่อย เพื่อที่จะมาฟังว่า มึงเจอโซลเมตแล้ว แต่เขามีคนที่ชอบอยู่แล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้ ไม่ได้ยิน มึงกำลังจะบอกว่าเขาน่ารัก กูถูกไหม แค่นี้ 2 ปีมึงทำอะไรอยู่วะใต้ เอามึงก็ใจเย็นๆอยู่วะ อ๋อฝนหยุดฝนตกฝนหยุดแล้ว ก็พอเขาบอกว่า เขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้วอ่ะกูก็เลยแบบเข้าใจว่ากูเลยแบบ ใส่ใต้ ใส่ใต้ ไม่ใช่ใส่ใต้ มองอะไร นะ นี่ผมนี่โคตรเหนื่อยเลย มึงฟังกูนะ ถ้าชอบเขาไปแล้ว ก็อย่าใจหมา โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวมึงลืม เอาเฮ้ย เทียน เทียนโอ้ยยังเล่าไม่จบเลย คนที่พี่ชอบเป็นคนนี้หรือเปล่าครับ ใช่หรือเปล่าครับ โอเคไหมครับ มีอะไรให้พี่ช่วยไหมอย่าใจหมา ไอ้เทียน ไอ้น้องเลว อ๋อ มันเป็นบทความหัวข้อเรื่องใหม่ที่ผมกำลังจะเขียนนะครับ ชื่อหัวข้อแปลกดีจัง พรุ่งนี้ผมมีงานเช้า เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ คนนี้บอกรู้สึกว่าใช่อ่ะฮะคุณพัท ใต้ในใต้โหลครับพี่ปิงปอง ฮัลโหลสังเกตน้องรัก อยู่ไหนครับผม อยู่มอนี่แหละพี่ว่าไงครับ จากใจเลยนะมึง กูมีเรื่องให้ช่วยว่ะ เดี๋ยวกูส่งโลไปให้ มาหากูหน่อย เรื่องอะไรอ่ะพี่ มาเหอะไม่ต้องถามเยอะ กูเดือดร้อนรีบมา โอ้โหแสงเทียนทำไมชีวิตมึงวุ่นวายขนาดนี้วะ โอ้โห พี่เอาผมมาแกล้งมาเนี่ย เฮ้ย กูเอาจริง แต่ลุคนี้เหมาะกับมึงนะเว้ยโคตรเท่อะลุคนี้อะนะ เอาจริงพี่ งานอะไรวะ อันนี้อ่านดู หนังสั้นเหรอพี่ ดิ คืองี้ดูจะเล่าให้ฟังคือจริงๆนักแสดงที่กูดิวไว้อะเมื่อเช้ามันมาถึงกองแล้วนะเว้ย แล้วมันก็ตรวจ ATK อะไรเงี้ย เจอ2 ขีด เป็นโควิด ท้อง เฮ้ย โควิดถูกแล้ว คราวเนี้ยพอเขาเป็นโควิดปุ๊บ แล้วคือกูก็แบบ เอ้าโลเคชั่นกูก็เช่าแล้วว่าทีมกล้องทีมไฟมาครบ กูจะยอมเสียเงินเปล่าๆปะกูต้องเรียกน้องรักมาช่วยปะวะ น้องรักทุกงานน่ะ ช่วยกูหน่อยเอางี้กูจะเล่าให้ฟัง คือบทที่มึงต้องเล่นเนี่ย มันชื่อว่าท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นเด็กอายุ 17 ออกจากโรงเรียน แล้วก็ออกมาร้องเพลง หาเงินตามอีเวนต์ต่างๆ หรือตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยช่วยครอบครัว คือแบบเป็นเด็กบ้านจนงี้ วันหนึ่งมันมีกลุ่มไฮโซกลุ่มหนึ่งเว้ยจับกลุ่มการจัดปาร์ตี้ แล้วก็แบบ
หาแบบนักร้องลูกทุ่งกากๆคนหนึงอ่ะจ้างมาร้องเพลงแบบเป็นบูลลี่อ่ะมึงเข้าใจปะเหมือนเอานักร้องมาเพื่อบูลลี่ อ่า แต่ปรากฏว่าแบบพอมึงไปปุ๊บอ่ะมึงดันไปเจอกับเพื่อนเว้ยเพื่อนวัยเด็กของมึงอ่ะที่ชื่อว่าก้อนเมฆ ชอบกันปะ สุดท้ายมึงก็เลยไปเจออยู่ในแก๊งไฮโซที่แบบมาบูลลี่มึงอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะ เชี่ยบทลึกนะเนี่ย มึงทำได้มึงเชื่อกูดิ แล้วใครได้เป็นก้อนเมฆอะพี่ ลมฝน ก้อนเมฆเฮ้ย เกลียดกันมาตั้งนานถ้าอยากใส่กางเกงแบบนี้ได้แต่ใส่ไม่ได้ขายใหญ่ กูว่ามึงรู้จักมันดีนะ เนี่ยนะก้อนเมฆ ก้อนหินดีกว่าปะ เนี่ยนี่แค่เริ่มนะเนี่ยเนี่ยกูเห็นแล้วเคมีพวกมึงเข้ากันได้กูชอบ แต่ผมเพิ่งตีกับแม่งมานะ กูนี่แหละ สาเหตุที่กูต้องเรียกมึงมาไง พี่ปิงปองครับ ผมมีเพื่อนที่เล่นดีมากๆเลยนะครับ เอามาเล่นแทนมันไหมครับ แทนมึงเลยดิ หยุด พวกมึงสองคนเป็นนักแสดง กูเป็นผู้กำกับไปโชว์มัสโกออนดิน่าเชื่อกู เดี๋ยวดูกูบล็อกกิ้งแล้วกันดูดีๆ เสียเวลามาเยอะแล้ว ไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบ เป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้น่าจะร้องเพลงไม่ดีอะโดนคนหัวเราะเยอะเลย มีแต่อารมณ์เป็นแข็งมาก อย่าไปสนใจคนพวกนั้นเลย กูไม่ได้สนใจอะไรหรอก คัดมึงเล่นให้พ่อมึงดูไง โอ้โห นี่กูถ่ายมาเป็น10 เทคแล้วเนี่ยไดอะล็อกก็ไม่ได้ยากปะวะ acting พวกมึงก็เรียนกันมาแล้วอะอะไรของแม่งวะ พี่ปิงปอง ลองเปลี่ยนนี้ดูปะ กูไม่อยากฟังคำแก้ตัวทั้งนั้นอะไป มึงไปพักก่อนเลยไป มึงมาคุยกับกูดิ ไอ้จ๊อบมานี่เลทไปกี่ชั่วโมงละ 2 ชั่วโมงครับพี่ ชั่วโมง มึงก็รู้นี่ว่ากูถ่ายไม่ทันอะมึงมานี่ดิมานี่ดิทำไมไม่เตือนกูว่ามันเกินคิวฮะมานี่เลยลองใจเย็น มึงกับกู มาทำข้อตกลงกัน สงบศึกกันก่อน ถ่ายหนังเสร็จเรื่องอื่นค่อยว่ากัน สงบศึกอะไรวะ กูไม่ได้เห็นเป็นศัตรูอยู่หรอปะ มึงพูดอะไรของมึงวะ กูหมายถึงมึงกับกูก็รีบเล่นรีบแยกย้ายไง ไม่ใช่ไง แต่ไม่ใช่ว่า มึงจะพูดว่ามึงตั้งใจเล่น แล้วมึงจะเทคเดียวผ่านเลยนะเว้ย มึงก็ซ้อมกับกูก่อนดิ ยังไงอะ เวิร์กช็อปไง ที่ครูสอนอะมึงจำได้ปะเนี่ย จำได้ดิ อันไหนอะ หลับตา หลับตา ซีน3 คลาสสิกเทค45 แอคชั่น เทค45 เป็นอะไรหรือเปล่าท้องฟ้า เมื่อกี้สงสัยร้องไม่ดีอะ
โดนคนหัวเราะทั้งงานเลย อย่าไปสนใจคนพวกนั้นเลยนะ เราไม่ได้สนอะไรอยู่แล้วแหละ พี่ ซีนนี้เขาเล่นดีจังวะ ก็ให้มันคุ้มกับที่กูรอมาทั้งวันไหมล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะท้องฟ้า นี่เราก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่ท้องฟ้าออกจากโรงเรียนไปอ่ะ เราก็มีเหตุผลของเราแหละ เรื่องที่บ้านอ่ะเหรอ เรื่องที่บ้านนั่นแหละ เฮ้ยพี่ ตามบทมันไม่มีจับมือกันไม่ใช่เหรอ มึงก็ปล่อยเขาเล่นไปดิมันถักไม่เมจิกโมเมนต์อ่ะ มีสิโมเมนต์ อยากเล่าให้เราฟังไหม ยังไม่ใช่ตอนนี้ เราเป็นห่วงท้องฟ้านะ ถ้าอยากเล่าให้เราฟังเมื่อไหร่อ่ะ ก็เล่าได้เลยนะ ขอบคุณนะ พี่ มันโรแมนต์ไปปะวะ น่าแบบนี้แหละดีแล้ว ความรักแม่ง มีเรื่องเวลาเกิดจริงๆว่ะ ใต้คิดอะไรอยู่วะนี่ทำหน้าเหมือนกับข้าวไม่อร่อยเลยอะมีความรักเหรอ ไปชอบใครเขาหรือไงเจ๊เดาถูกปะเนี่ยแล้ววันนี้นี่มันว้ายหนักตอบมาก่อนค่ะหนู ตายไปเจอโซเมตมาพี่โบ เมื่อไหร่ยังไงแล้วใต้รู้ได้ไงว่าเขาเป็นโซลเมตแล้วเขาเลิศไหมฮะ ตายเจอเขาที่ร้านกาแฟอะพี่โบนะตายจำเสียงเขาได้ แล้วตอนฝนตกตายก็เคยถามชื่อเขา ถึงได้รู้เป็นคนคนเดียวกันอะ ที่ใต้ยอมคุยกับเขาแล้วเหรอใต้รู้ชื่อเขาได้ไง ตายเห็นชื่อเขาบนเสื้อกาวนะครับ เขาเป็นสัตวแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลศิริเวช ใต้ไม่คุยกับเขา2 ปีที่แท้อยู่ใกล้กันนิดเดียวเองเขารู้ไหมว่าใต้เป็นโซลเมตเขาอะ ตายคิดว่าเขาไม่น่าจะรู้นะครับ เพราะที่ผ่านมาตายไม่เคยตอบเขาเลยสักครั้ง เขาคงจำเสียงตายไม่ได้อะ ขอเดานะใต้เจอเขาครั้งแรกอะก็เริ่มชอบเขาแล้วใช่ไหมอืม อิน ไม่ไหวค่ะแล้วยังไงตอนเนี้ยใต้กับเขาคุยกันไปถึงไหนแล้วหึ ตรงนี้แหละพี่โบที่มันซับซ้อนอะเอาเป็นว่าตายไม่กล้าคุยกับเขาตายไม่รู้จะเริ่มคุยยังไง คุยตรงไหน หรือมันควรจะคุยยังไง เสียงใต้ ให้มัน เสียงใต้ถ้าชอบเขาก็ชวนเขาคุยสิยังไงเขาก็เป็นโซลเมตเราอยู่แล้วนี่รอตอนฝนตกแล้วก็ทักเขาไปสิพี่ว่าเขาน่าจะดีใจนะ เพราะว่าเขาอะก็ชวนใต้คุยมาตั้ง2 ปีแล้วว่า แต่มันก็ติดตรงที่นั่นอะ โอ๊ย ลำคาญ ขยันจังเลยค่ะ
ขยันทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากนะคะ เขาแม่เยอะอะ ถ้าชอบเขาอะก็ชวนเขาคุยไปก่อนเลย ยังไงอะพี่โบ เริ่มจากเรื่องที่เขาชอบ หรือว่าเราชอบก่อน เขาเป็นสัตวแพทย์ใช่ไหม มีแมวมาไง แล้วก็พูดเรื่องแมวสิ เจ้าดื้อ ถูกต้อง เจ้าดื้อ ไม่รอฝนตกแล้วว่ะ เอามาฉีดวัคซีนก่อนเลยดีกว่า ถึงแล้วกลัวเหรอกลัวเหรอโอ้ยต้ายขอโทษนะ เจ้าดื้อต้ายขอลองทำตามพี่โบสักครั้งดูแล้วกันเนาะจริง สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องมาครั้งแรกใช่ไหมคะ ๆใช่ครับ ค่ะพาน้องมาทำอะไรคะวันนี้ ฉีดวัคซีนครับ ค่ะ เดี๋ยวเชิญกรอกประวัติที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะ เชิญนั่งรอคุณหมอสักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณหมอเข้ามาค่ะ ได้ครับ แล้วรู้ได้ไงเป็นหมอคนเนี้ยเขาอาจจะเป็นหมอก็ได้นะ คนละกะ หรือเธอนัดมาแล้ว เห็นปะเปลี่ยนหมอ สวัสดีค่ะ มาครั้งแรกเนอะน้องแมว อ๋อ น้องแมวน่ารักจังเลยค่ะ อ๋อ นี่ชื่อเจ้าดื้อครับ อ๋อ เจ้าดื้อ คุณแสงใต้ พี่ขอเรียกน้องแสงใต้ได้ไหมคะ จะได้ดูคุ้นเคยกัน ก็ได้ครับ เดี๋ยวพาน้องมานั่งที่โต๊ะได้เลยนะคะ ไม่คิดว่าจะได้เจอหมอผู้หญิง มาครั้งแรกเลยเนาะเอาข้างหลังก่อนนะ อันนี้ไม่เคยฉีดวัคซีนเลยใช่ไหมคะ ไม่เคยแล้วคุณหมอ มีผมก็เพิ่งเก็บเจ้าดื้อมาเรียนเป็นครั้งแรกครับ อ๋อ มีอะไรผิดปกติไหมครับ เสียงปอดกับเสียงหัวใจปกตินะคะ เดี๋ยวเขาดูข้างหน้าหน่อยคนเก่งหัวจะต้องเช็ดนิดนึงนะคะดูฟันกันหน่อยนะคนเก่ง โดยรวมแล้วปกติดีนะคะ แมวคือเชื่องมากอะ เดี๋ยววันนี้หมอจะฉีด วิ่ง วั ไม่ ค ห ซี นี นเข็มแรกให้ก่อนนะคะ ช่วยจับหน่อยค่ะ เจ็บเลยนะนิดเดียว นิดเดียวนะ นิ่งมากน้องอะ นิดเดียวเองเก่งจังเลย เสร็จแล้วค่ะ อุ้มน้องได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมอพัด ปกติแล้วที่นี่มีคุณหมอกี่คนเหรอครับ ถามทำไม ปกติแล้วมีคุณหมอ6คนค่ะ แต่เป็นคุณหมอทั่วไป4คนแล้วก็คุณหมอเฉพาะทาง2คนค่ะ อ๋อ ครับ อันนั้นนะ น้องแสงใต้มีอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าครับ เปล่าครับ คุณหมอคือต้าเห็นที่นี่มันใหญ่ดีอะครับเลยอยากจะรู้ว่ามีคุณหมอกี่คน แต่โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าคุณหมอประจำเคสไม่ว่าง เราก็จะให้คุณหมอท่านอื่นมาดูแลแทนนะคะ จริงเหรอครับ จริงค่ะ เธอมันหลุดมาก เป็นหมอก็ต้องรู้อะ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อีก2 สัปดาห์เนี่ยพาน้องมาฉีดวัคซีนกระตุ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ครับ ไม่ลืมแน่นอนครับ
สัปดาห์ที่ไม่ว่างนะ มาเลย หลังฉีดวัคซีน 7 วันเนี่ยค่ะ ก็อย่าเพิ่งอาบน้ำนะ แล้วก็กลับไปบ้านสังเกตดูอาการน้องด้วยนะคะ ถ้าน้องมีอาการผิดปกติ หรือว่าแพ้ยังไงให้เอาน้องกลับมาที่โรงพยาบาลนะคะ ได้ครับ แล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมมาฉีดวัคซีนกระตุ้นนะคะ ได้ครับ มาแล้วอ๋อไม่ใช่อุ๊ยเขาเป็นหมอสเปเชียลิสต์ไงเป็นหมอเฉพาะทางไง น้องเป็นอะไรมาเหรอครับ เปล่าครับ อีเพื่อนรู้ทันทีแบบเนี้ยอีเพื่อนรู้ทันที พี่หมายถึง อ๋อ ผมพาน้องมาฉีดยานะครับ เข็มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เข็มแรกครับ ชื่อเจ้าดื้อสินะ ฉีดไปแล้วนี่ ไม่ร้องเลย เก่งมากเลย แล้วเรื่องใจหมาเป็นไงบ้าง อ๋อ ผมว่าจะแก้มันก็เลยมาหาพี่ที่นี่ ครับ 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 พูดไม่ถูก ผมขอตัวนะครับเดี๋ยวต้องไปแล้วอะคนมีความรัก ล้อคืนทำไมวะ บรรยากาศมันได้ นะ อะไร ใคร ขออนุญาตเช็คชื่อนะคะ วิทยา ครับ มาครับ เจษดา มาครับ รัชชานนท์ อันนี้ครูเหร ล อ มฝน มาครับ แสงเทียน ถ้าไม่มาขออนุญาตเช็คชื่อขาดนะคะ มาครับ เฉียดฉิวจัดนะมึงอ่ะ มึงเปิดมาคาบแรกก็ทำตัวหน้าประทับใจซะแล้วไอ้เทียนเอ้ยการเล่นมึงแน่เชื่อกูดิ กูเห็นเลงกูทุกคนอ่ะ ไม่เห็นมีใครทำอะไรกูได้เลยจ้านไหนทำไมโดนแบบนั้นวะ เฮ้ย หนอกแนมอะไร อันเนี้ยอาจารย์ผู้ช่วย โอ้โห สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ พี่ฉัดนั่นเอง ก่อนที่เราจะเริ่มคัดเรียนแรกกัน อาจารย์จะให้งานมิดเทอมพวกเธอกันก่อนเลย เพื่อที่พวกเธอทุกคนนะครับ จะได้มีจุดประสงค์ในการเรียนมากขึ้น โดยอาจารย์จะให้ทุกคนจับคู่กันทำงานด็อกิวเมนท a รีให้เล่าเรื่องด้วยภาพห้ามมีบทพูด ครับ แต่พวกเรายังไม่ได้เรียนอะไรกันเลยนะครับ แต่พวกเธอเรียนฟิล์มกันไม่ใช่หรอครับ ถ้าพวกเธอไม่ลองทำจริง พวกเธอจะทำเป็นได้ยังไงกัน ครับ ส่วนเรื่องการจับคู่ อาจารย์จะสุ่มพวกเธอจากใบรายชื่อ เธอ แสงเทียนสินะ ครับ งั้นเธอคู่กับลมฝน ทำไม พวกเธอไม่สนิทกันเหรอ เวลาพวกเธอไปออกกองจริงๆ เธอจะทำงานแต่เฉพาะเพื่อนสนิทเหรอ การทำงานกองถ่ายก็คือการทำงานกับเพื่อนมนุษย์ ถ้าพวกเธอทุกคนไม่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ อาจารย์ก็คงให้พวกเธอผ่านวิชานี้ไม่ได้จริง ๆ พูดถึงว่าอยู่เมืองไทยนี่ฝนตกน้อยอยู่นะ เจ้าดื้อ นี่หน้าร้อนหน้าหนาว นี่ ฝน เล ไม่ ย ตกเลยแทบจะไม่ได้คุยเลย ขอโทษนะ
ดูงอนไม่สนใจกันเลย แล้ววันนี้เราพูดอะไรไปเนี่ย เรื่องใจหมาเป็นไงบ้าง อ๋อ ผมว่าจะแก้มันก็เลยมาหาพี่ที่นี่ อีกตั้ง2 อาทิตย์กว่าจะได้เจอกัน ถึงขนาดหลบหน้ากันเลยเหรอ ดู ก็ยังไงดื้อก็ต้องฉีดวัคซีนอยู่แล้วไหมอะจะมาโทษต้าอย่างเดียวก็ไม่ได้สักหน่อย อะไรอีกเนี่ย แม่ฝากถามมาว่ามึงอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมวันมะรืนเนี้ยแม่จะได้เตรียมไว้ให้ ไม่อ่ะ ชัวร์นะ อืม อุ๊ยไม่ยุ่งด้วยก็ได้ 10 บาทครับ ดีเลยครับ ขอบคุณนะครับ เอาเชียนเพิ่งถึงเหรอวะ สักพักละ แล้วมึงไม่เข้าไปก่อนนะ เรื่องอะไร กูเข้าไปคนเดียวก็โดนบ่นคนเดียวดิ แล้วถ้ามึงไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยมึงจะโดนบ่นทำไม โอ้โหโห กูอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเขาก็บ่นกูได้ นี่มึงไม่รู้หรือมึงตีนเนี่ย รีบเข้าไปเถอะจะรีบกลับ มึงอยากมาจริงมะเนี่ย กูอยากมามาก มาก ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบเช็คไทม์ไลน์ของ UAT กับทางผู้พัฒนาเว็บไซต์ใหม่อีกรอบค่ะ พี่ว่ามันช้าไปใช่ไหมคะ แล้ว Database ของเราก็พร้อมหมดแล้วด้วยโอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวจะรีบให้เขารีบอัปเดตบน Staging ให้เร็วที่สุดค่ะ ได้ค่ะ แม่ ไปรอบนโต๊ะเดี๋ยวแม่ตามไป มึง นี่มันวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอวะ แล้วมึงเคยเห็นเขาอยู่ทำงานด้วยเหรอวะ จัดการได้เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ก็คือแสงเทียนอยู่หอแสงต้าอยู่บ้านเดิมคุณพ่อที่คุณพ่ออยู่ด้วยใช่ไหมแม่เอาลูก2 คนมาอยู่ที่นี่อย่างนี้หรอ แม่แต่งตัวไปไหนอะ อ๋อ เดี๋ยวแม่ต้องไปคุยเรื่องสัญญากับลูกค้าต่างประเทศน่ะเขาสะดวกวันนี้พอดี นี่แม่เตรียมของที่แกชอบทั้งหมดเลยนะเนี่ย อยากได้อะไรเพิ่มอีกบอกนะ เท่านี้ก็กินได้หมดแล้วแม่ ตามจ้ะ งั้นก็กินกันเลย เทียน เกรดเทอมที่แล้วแย่มากเลยนะ รู้ตัวไหม ครับ โดดเรียนหรือเปล่า เจนจะโดดเรียนทำไมเหรอแม่ เขาก็จะไปรู้เหรอ เห็นตอนมปลายก็ทำนิสัยแบบ The นี้เนี่ย strength มัน ชัด ไม่เหมือนกันเปล่า ก็ถ้าไม่อยากให้แม่คิดแบบนั้นแล้วก็ทำเกรดให้มันดีๆสิ ได้เรียนที่ชอบแล้วไม่ใช่เหรอ ครับ ๆคุณแม่ไพ่ strength ชัด ใต้แล้วเราอะที่ทำงานเป็นไงบ้าง ก็เรื่อยๆครับ ไอ้ที่บอกว่าเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าดีหรอกนะ แม่คุยกับเพื่อนที่อังกฤษแล้ว เรื่องถ้าแกอยากจะไปเรียนโทที่นั่นเนี่ยเขาจะช่วยดูแลให้เอง แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดน่ะเดี๋ยวแม่จัดการเอง แต่ต้าไม่เคยบอกเลยนะว่าต้าอยากเรียนต่อ ก็แม่ไม่ได้บังคับนี่ ก็แค่ให้แกไปศึกษาหาข้อมูลไว้ อยากจะไปเรียนอะไรที่ไหน เดี๋ยวเราก็มาคุยกันอีกทีนึงก็ได้อะแม่ก็แค่ไม่อยากให้แกต้องมาเสียเวลา แม่ อะ ที่แม่เรียกต้ากับเทียนมาเนี่ย มีเรื่องอะไรสำคัญหรือเปล่าครับ
ลูกจำลุงหนูได้ไหม ลุงนุ แม่จะเขากับลุง แฟนใหม่แม่นะ แม่กับลุงหนู เราสองคนตัดสินใจกันแล้ว เราจะแต่งงานกัน แสงเหนือกับแสงจันทร์เขาก็รู้เรื่องนี้หมดแล้ว ที่แม่เรียกแกสองคนมาวันเนี้ย ก็เพื่อจะบอกเรื่องนี้แหละ พ่อเขารู้ยังอะ พ่อเขารู้เรื่องแล้ว แล้วพ่อเขาก็ไม่ได้มี แม่ มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอครับ แล้วพ่ออะพ่อจะอยู่ยังไง ตายไม่คิดเลยนะ ว่าแม่จะเห็นแก่ตัวขนาดเนี้ย เฮ้ยไอ้ใต้ เดี๋ยวเทียนไปคุยกับมันเองแม่ใต้ไอ้ใต้มึงใจเย็นๆก่อนดีวะ มึงทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย นี่กูถามมึงหน่อย ได้กับไม่ได้ของมึงคืออะไรวะ ที่แม่แต่งงานใหม่แบบนั้นอะได้ปะ กูไม่ได้หมายถึงแบบนั้น มึงเดินออกมาแบบเนี้ย มันไม่ถูก มึงยังคุยกับแม่ไม่รู้เรื่องเลย ให้กูคุยไปตอนเนี้ย ก็ไม่รู้เรื่องหรอกเว้ย มึงรู้ไหม ทุกครั้งที่กูเจอพ่อ กูสัมผัสได้ตลอดนะว่าพ่อยังรักแม่อยู่อะเอาจริงนะ ตอนนี้กูโคตรมั่นใจเลย ว่ากูไม่ควรคุยกับโซลเมตอะ ฝนตก ขอโทษนะ ไว้ค่อยคุยกัน น้อง เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม พี่ขอโทษนะ พี่จะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก โอ้ยไปจูบกับใครอ่ะสงสารก็สงสารเดินแบบฝนตกเนี่ยมันโดนเหมือนโดนปาล์มนะคนนี้กล้องอุ๊ย พี่แสงใต้ครับ ใครอ่ะ น้องลมฝนใช่ไหมครับ ก็คิดอยู่ว่าจะจำผมได้ไหม จำมาจำได้ แต่พี่ไม่มั่นใจเรื่องชื่ออะ นี่พี่ทำงานอยู่เหรอครับ ว่างๆพี่ชอบมานั่งทำงานที่นี่อะแล้วลมฝนไม่มีเรียนเหรอ ยกคลาสอะครับ ไอเทียนไม่ได้บอกพี่เหรอครับ พี่กับมันนะแยกกันอยู่ ถ้าอยู่ด้วยกันนะ
ตีตาย เชื่อครับ พี่กับมันดูต่างกันมากๆเลยอะ ไข่ของ เฮ้ย เราชอบเรื่องนี้มากเลยอ่ะ ผมก็ชอบมากเหมือนกันพี่ นี่อ่านเป็นรอบที่ 2แล้วเนี่ย จริงปะพี่ก็อ่านไป2 รอบ แล้วได้อ่านหนังสือเล่มอื่นของนักเขียนคนนี้อีกปะ ยังเลยครับ พี่แสงใต้พอจะแนะนำได้ไหมอะ มีนี่ มีดีๆเยอะเลยแป๊บนึงนะ จริงดิพี่ก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าเล่มนั้นแบบตีพิมพ์ครั้งแรกอะนะ หาโคตรยาก พี่รู้ปะผมมีนะ จริงเหรอ เฮ้ย มีได้ไงอะรูปปั้นเล่มนี้เนี่ยโหหายากมากโคตรอยากได้เลย งั้นผมขอที่อยู่พี่ได้ปะ ลมฝนลูก ผมจะส่งหนังสือให้นะครับ เอ้ย ไม่เป็นไรลมฝน เล่มเนี้ยมันหายากอะแล้วมันก็แพงมากด้วย เก็บไว้เถอะ ก็ผมเห็นว่าพี่อยากได้อะแล้วผมก็คิดว่าหนังสือพวกนี้อะถ้าได้อยู่ในมือของคนที่รักมันจริง ๆ ผมว่ามันคงจะดีกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ พี่ดูจะเป็นแฟนคลับนักเขียนคนนี้มากกว่าผมซะอีกอะ งั้นเดี๋ยวพี่ซื้อต่อ ขอเลขบัญชีเราหน่อยแล้วกัน ไม่ต้องหรอกครับ พี่แค่เลี้ยงกาแฟผมก็พอละ จริงดิ นี่เธอโดนจีบหรือเธอไม่รู้ตัวเหรอเนี่ย เอาอเมริกาโน่เพิ่มแก้วหนึ่งครับอ่ะพี่แสงใต้เอาอะไรไหมครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เอาจริง พี่เป็นคนแรกเลยนะ ที่ผมคุยเรื่องหนังสือด้วยแล้วรู้สึกสนุกขนาดนี้อะ นั่นดิเราว่าการที่คน2 คนชอบอะไรเหมือนกัน แล้วมาคุยด้วยกันมันก็รู้สึกดีนะ ถ้าผมมีแฟนที่ชอบอะไรเหมือนกัน เหมือนที่พี่ชอบเหมือนผมก็คงจะดีเนาะ ลมฝนเธอเร็วมาก คุยกันเพลินเลย ยังไม่ได้ทำงานต่อเลยอะงั้นพี่ทำงานต่อก่อนนะ ครับ ยังไงนะ ยังไงนะ เป็นหมอคนเดิม เป็นหมอคนเดิม ขอให้เป็นหมอ เจ้าของ คน น้อง ดิม จะดื้อเชิญด้านในได้เลยนะคะ ครับ ไม่อยากเจอเขาแล้วไงได้ยินเสียงเขาจูบ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะ ฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 นะคะ ดื้อ ดีนะ มันจะนิ่งนะ นิ่ง ๆ ก่อนนะ นิ่งๆก่อน จะได้ไม่เจ็บนะครับด้วยนะดื้อดื้อ ดื้อ ทุกคนคะแมวหลุดค่ะ มีอะไรอ่ะ แมวหลุดไปเมื่อกี้ฉันจะฉีดวัคซีนก็หนีออกไปก่อนสิ หยุดนะ เจ้าแมวจอมซ่าดื้ออยู่นี่ไงเจ้าแมวจอมซ่าเฮ้ยเจ้าดื้อ แต่
ดื้อจะไม่ดื้อกับพี่พัดใช่ไหมลูก ดื้อดื้อน้องชื่อแสงใต้ใช่ไหมครับ พี่ชื่อพัดนะ นี่ไง เรารู้จักกันแล้ว มึงไม่ได้ยินอาจารย์เขาพูดเหรอ มึงไม่เถียงเขาอ่ะ แล้วทำไมมึงไม่พูดต่อมึงไม่อยากคู่กับกู พี่พัดมีคนอื่นอยู่แล้วอะจะมายุ่งกับใต้ทำไม เฮ้ยเธอเนาะเห็นไหมบอกแล้วเรื่องมันต้องมีสีสันมันจะไม่มีสีสันเลยก็เป็นไปไม่ได้เนาะมันต้องแบบตัวโซเมทมันจะมาคู่กันเฉยๆก็ไม่ได้มันต้องมีความเข้าใจผิดกันก่อนเบื้องต้นมันต้องเข้าใจผิดกันก่อนว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้วคนอื่นที่ตอนแรกเราคิดตกลงมันเป็นแสงใต้หรือเปล่านั้นที่เขาชอบหรือจริงๆแล้วพัดไม่ได้ชอบแสงใต้พัดไปชอบผู้หญิงคนอื่นอยู่แล้วคือมันทำให้เราคนดูก็รู้มีอะไรให้ลุ้นตามเหมือนคนดูจะเดาออกแล้วว่าคนที่เธอชอบอะที่เธอบอกว่าเธอที่พัดบอกว่าเราคงต้องแบบว่าเบรกเนาะแล้วเราคงคุยกับแสงใต้ต่อไม่ได้แล้วเราคงต้องไปคุยกับคนอื่นแทนเพราะเราสึกว่าเราอยากจะผิดกฎของโซเมทเราอยากไปเจอคนอื่นแทนแล้วคิดว่าหรือคนนั้นคือหมายถึงตัวแสงใต้แหละที่เจอที่ร้านกาแฟไม่ใช่เหมือนจะมีความพลิกให้คนดูอีกว่าอาจจะเป็นผู้หญิงคนอื่นก็ได้หรือจริงๆแล้วก็คือแสงใต้นั่นแหละมันเหมือนกับเล่นกับคนดูนิดนึงว่าตกลงให้คนดูได้เดาว่าตกลงเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะสำหรับเราตรงนี้มันน่ารักดีรู้สึกว่ามันแบบทำให้เราได้ลุ้นเราแบบเหมือนเดาทางไม่ออกว่าเรื่องจะเป็นยังไงอีกอย่างนึงคือมันทำให้เรื่องของการที่เป็นโซเมทมันดูแบบว่าไม่เป็นเส้นตรงจนเกินไปมันมีลูกเล่นของมันอยู่รวมถึงการใส่เรื่องครอบครัวเข้ามาครอบครัวเหมือนจะเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับว่ามันน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ปลดล็อกตัวละครของตัวแสงใต้ว่าให้เขารู้สึกมีความรักได้อีกครั้งหนึ่งให้รู้สึกชอบใครสักคนได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าอาจจะเริ่มเปิดใจที่จะรักใครสักคนหนึ่งได้เชื่อในรักแท้อีกรอบเพราะว่าด้วยความที่ครอบครัวเขาเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วเขาก็มีคอนดิชันหรือข้อแม้เยอะมากโดยเขาไม่รู้เหตุผลเลยว่าพ่อแม่เขาเลิกกันเพราะอะไรเราว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญมากๆเลยเพราะบางทีนะความรักบางครั้งมันก็อาจจะมีมันจะมีเรื่องราวบางอย่างหรือเงื่อนไขบางอย่างที่รู้สึกว่าเราสองคนมันเหมือนกับหมดรักกันไปแล้วรู้สึกว่าเราอาจจะอยู่ด้วยกันต่อไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกที่จะเดินจากกันไปแต่ด้วยคอนดิชันที่มันมีลูกอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องตัดสินใจกันดีๆแต่สุดท้ายมันคงต้องที่สุดแล้วจริงๆแหละเพราะพ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยอมอยู่ด้วยการที่เลือกที่จะอยู่เพราะลูกนะครับผมแต่พอสุดท้ายมันคงมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นที่สุดของที่สุดจริงๆมันถึงเลือกที่จะยอมที่จะบอกลูกๆว่าพ่อแม่จะเลิกกันมันคงเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากเหมือนกันแล้วว่าในมุมของพ่อแม่ก็ไม่เบาเลยก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่ตัวของแสงใต้กำลังคิดว่าทำไมเลิกกันง่ายๆและที่เลิกกันแบบนี้เพราะว่าแม่เป็นคนเลิกหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเป็นเพราะอะไรแล้วเขาก็เหมือนกับมโนไปเองด้วยว่าเขาเห็นพ่อแล้วเขารู้สึกได้ว่าพ่อยังรักแม่อยู่แต่แม่ไม่รักพ่อแล้วคือความรู้สึกคือหลายๆอย่างมันตีอยู่ในหัวของแสงใต้โดยไม่รู้เหตุผลแล้วแม่ก็เลือกที่จะไม่เล่าเราเลยคิดว่าตรงนี้คือประเด็นสำคัญเลยแหละว่าวันไหนที่เขารู้ความจริงขึ้นมาเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเหตุผลจริงๆมันคืออะไรและทำให้เขาจะเข้าใจความรักมากยิ่งขึ้นว่าความรักมันมีเงื่อนไขของมันมีเงื่อนเวลาของมันแล้วมันมีบางอย่างที่มันไม่สามารถไปต่อได้จริงๆแล้วเหตุผลที่มันแท้จริงของความรู้สึกมันคืออะไรกันแน่เราว่าตรงนี้แหละคือกุญแจสำคัญในการจะปลดล็อกความรู้สึกของเขานะฮะเราคิดว่าพ่อแม่คนมีเหตุผลพอสมควรแหละแล้วก็เลือกที่จะไม่พูดเพราะว่าต้องการโปรเทคลูกๆเหมือนกันเราคิดว่าคนจะเป็นเหตุผลที่ใหญ่พอประมาณนึงเลยแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้เหตุผลไหนมาเล่านะในการที่จะเล่าเหตุผลว่าทำไมพ่อแม่ถึงต้องเลิกกันเนาะแล้วก็เหมือนลูกแต่ละคนก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันเนาะมีคนที่เข้าใจได้รับได้มีคนที่รู้สึกว่ารับไม่ได้เลยเราจะเห็นการรับไม่ได้เลยก็จะเป็นแสงจันทร์กับแสงใต้เนาะที่รับไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าหนักสุดจะเป็นเหมือนแสงใต้เหมือนแสงใต้จะเป็นลูกที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลในบ้านแล้วก็ค่อนข้างจะมีปากเสียงหรืออาจจะเพราะว่าตัวแสงใต้ตั้งแต่เกิดมาจะเป็นเด็กพิเศษไงเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่เขาเป็นหูดับเนาะอาการที่ไม่ได้ยินตอนฝนตกเขาเลยจะเป็นเหมือนเด็กที่น่าจะเป็นเด็กที่ทางบ้านน่าจะเอ็นดูเขามากสุดรวมถึงพี่น้องด้วยอะไรเงี้ยโดยเฉพาะน้องชายเขาก็น่าจะเป็นเพื่อนสนิทกับเขาอาจจะวัยใกล้กันแล้วก็รู้สึกว่าตัวเขาสนิทกันแล้วก็เหมือนกับเป็นน้องรักคนนึงแล้วก็คนที่แคร์พี่คนนึงชอบการที่น้องคนนี้ต้องพกแบบโพสต์อิทไว้ตลอดเวลาเพื่อจะคุยกับพี่อะไรเงี้ยความรู้สึกคือมันเป็นน้องที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น2คนที่ไม่ได้อยู่ในบ้านใหญ่น่าจะเป็นอยู่นอกบ้านอะไรเงี้ยคนนึงไปแบบอยู่บ้านเก่าของพ่อเนาะแล้วก็อีกคนนึงก็อยู่หอมั้งส่วนน่าจะแสงจันทร์กับแสงเหนือน่าจะอยู่บ้านกับคุณแม่นั่นแหละก็เลยคิดว่ามันเลยเหมือนทำให้2คนนี้ดูสนิทกันมากๆมันเลยเหมือนเป็นคนที่คอยเติมเต็มให้กันและกันแล้วเป็นคนที่จะคุยกันได้ง่ายสุดมากกว่าที่แสงเหนือหรือแสงจันทร์จะมาคุยกับแสงใต้อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้แหละเรารู้สึกว่ามันมีมิติ
มากๆหลายๆมุมเลยที่รู้สึกว่าทำให้อยากติดตามต่อแล้วก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะเบรกความรู้สึกตรงนี้ออกไปยังไงนะครับผมอีกอันนึงที่น่าสนใจมากคือเรื่องของตัวของลมฝนกับตัวของแสงเทียนนะครับผม2คนเนี่ยรู้สึกคือแสงเทียนกับลมฝนเนี่ยมันมีความเป็นคู่กัดกันมาก่อนแล้วมันก็เป็นเคมีที่มันใช้ได้ดีมากๆในหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะครับผมกับการเป็นคู่จิ้นเนาะรู้สึกว่าการที่เป็นคู่กัดกันมาก่อนไม่ชอบกันมาก่อนแล้วสุดท้ายมันมารักกันเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เราเห็นกันมาบ่อยๆแต่รู้สึกว่ามันมีความอะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นจุดแง่มุมด้านเซนซิทีฟที่2คนนี้ไม่ได้เผยออกมาแต่มันถูกเผยมาตอนที่ซ้อมการแสดงตอนที่เหมือนกับว่าจะทำการแสดงเนาะตอนที่เป็นหนังสั้นหรือว่าตรงแง่มุมตรงนี้แหละเดี๋ยวมันจะหยิบยกขึ้นมาแล้วน่าจะมารู้จักกันมากขึ้นตอนที่ไปถ่ายตัวงานโปรเจกต์ที่ต้องทำด้วยกันนะฮะแต่ก็มีความพีตรงที่ว่าลมฝนเนี่ยเขาก็แอบมาชอบพี่แสงเหนือพูดผิดชื่อมันสับสนหมดแล้วลมฝนเนี่ยก็แอบมาชอบพี่แสงใต้นะครับผมโดยไม่ได้บอกน้องชายด้วยนะน้องชายไม่ได้รับรู้อะไรแสงเทียนไม่ได้รับรู้อะไรเริ่มมาคิดได้ว่าเมื่อกี้ที่พูดไปเร็วๆเนี่ยมีพูดชื่อผิดไปหรือเปล่าเริ่มงงๆนะฮะเอาเป็นว่าโอเคคิดว่าทุกคนคงเข้าใจตัวของลมฝนเองเนี่ยก็มาชอบพี่แสงใต้นะครับผมแล้วก็จีบแบบตรงไปตรงมาแต่แบบอ้อมๆไม่ได้บอกว่าจีบทำมันเหมือนกับว่าเหมือนเรามีแอคทิวิตี้ร่วมกันเนี่ยที่มันสนิทกันอะไรอย่างนี้เนาะคุยกันถูกคออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นเทคนิคที่ถ้าคนที่รับรู้จะรับรู้ทันทีว่าประโยคที่โทสลมฝนพูดเนี่ยมันคือการจีบแบบอ้อมๆมันคือการแบบว่าอ่อยมันเขาอ้อยอิงมันคือการอ่อยแต่มันอยู่ที่ว่าตัวของแสงใต้จะเล่นตอบหรือเปล่าหรือจะยังไงต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะประโยคที่เขาใช้มันดูแบบผมก็อยากได้คนผมก็อยากเป็นแฟนหรือผมก็เป็นคนรักที่เขาชอบอะไรเหมือนผมนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไกลๆเนาะมันก็บอกอยู่แล้วแต่สำหรับเราสึกว่าการที่เราเจอคนหนึ่งที่มันมีแอคทิวิตี้บางอย่างคล้ายกันมันอาจจะทำให้เราผูกพันกันได้เร็วขึ้นเหมือนจูนกันติดเร็วขึ้นแล้วว่าอันนี้มันเป็นปกติเนาะจะเป็นคนรักกันก็ได้หรือเป็นเพื่อนกันก็ได้เวลาเราเจอของคนที่แบบมีความรู้สึกคือแบบเฮ้ยคุยกันเรื่องเดียวกันคุยกันถูกคอมันจะคุยกันถูกคอมากๆแต่สำหรับคนที่แบบสำหรับเราคือไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนที่เป็นเพื่อนกันน่ะบางทีก็เริ่มต้นจากอะไรแบบนี้แหละทำให้เราถูกใจกันเร็วสนิทกันเร็วแต่ถ้าเป็นคนรักกันเนี่ยในหมู่คนรักเนี่ยบางทีถ้าไม่เริ่มต้นจากอะไรแบบนี้มันจะค่อนข้างฝืนๆหน่อยมันจะไม่รู้ว่าเอาอะไรไปคุยกับเขามันเอาใจเขายากนิดนึงทำคะแนนยากพูดง่ายๆทำคะแนนยากถ้าเราไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรแล้วมันชอบแบบเดียวกันหรือเปล่าแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้คนเราเป็นคู่กันบางทีไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันนะบางคนต่างกันสุดขั้วเลยแต่มันจะมีพาร์ทหนึ่งของชีวิตที่มันเหมือนกันลิงก์ถึงกันได้เลยจะบอกว่าไม่จำเป็นว่าลมฝนพูดถูกคอกับแสงใต้จะต้องเป็นแฟนกันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแสงใต้กับของพี่พัดเนี่ยพี่พัดเขาก็ไม่ได้ถูกรู้จักกับตัวแสงใต้อะไรขนาดนั้นถูกปะเขาจะเป็นคนที่ต่างกันมากก็ได้แต่อาจจะมีบางพาร์ทของเขาที่รู้สึกว่ามันเชื่อมโยงถึงกันมันจะมีบางพาร์ทที่รู้สึกว่าคนเนี้ยใช่เลยคนเนี้ยรู้สึกว่าคนเนี้ยมันเป็นมากกว่าแค่หน้าตาและมันเป็นความรู้สึกและมันเป็นความรู้สึกที่ผูกพันบางอย่างเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าคนนี้ดีจังเลยในแง่มุมบางแง่มุมนะครับผมมันไม่จำเป็นต้องแอคทิวิตี้ร่วมกันก็ได้ตรงเนี้ยคือสิ่งที่รอดูว่าตัวพัดกับแสงใต้เขาจะไปเชื่อมกันตรงไหนแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่พัดจูบผู้หญิงเนี่ยคืออะไรนะครับผมเป็นยังไงต่อไปแล้วน้องแมวก็ช่างเนาะเจ้าดื้อวิ่งหาใครไม่หามันต้องวิ่งไปหาโซลเมตเนาะไอ้เจ้าดื้อจริงๆก็เหมือนเป็นโซลเมตเนาะเหมือนไปเจอเก็บอยู่ด้านหน้าก็เก็บมาเลี้ยงก็เป็นผูกชะตาพอๆกันสองคนเลยทั้งแสงใต้กับเจ้าดื้อแล้วก็ไปผูกชะตากับตัวของพัดอีกลองดูแล้วกันต่อไปจะเป็นยังไงครับ EP ที่3นะคะเรื่องราวเป็นยังไงต่อไปวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้ง4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่3นะครับผมกับลับปุ๋ยนะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย